ทุกคนได้ฟังเพลงใหม่ของลิซ่าแล้วใช่ไหม Moonlit Floor เป็นไงฟินเหมือนกันไหมฉันนี่นั่งฟังแล้วบอกว่าโอ้ยฟินมากฟินมากเพราะโดยส่วนตัวเป็นแฟนคลับของ Sixpence None the Richer อยู่แล้วนะคะที่เขาเป็นเพลงต้นฉบับของอันนี้ใช่ไหม Kiss Me แต่ลิซ่าขอยืมมาบางท่อนเนาะแล้วก็เปลี่ยนเนื้อเพลงนิดนึงหุยก็ฟินเหมือนกันเนาะนี่เลยที่ลิซ่าร้องว่าUnder the Paris twilight นี่เลยตรงท่อนฮุกที่ลิซ่าร้องว่า Kiss me under the Paris twilight ก็คือจูบฉันภายใต้ค่ำคืนแห่งกรุงปารีสหรือสนธยาแห่งกรุงปารีสคือช่วง twilight คือช่วงแบบท้องฟ้ามันเป็นสีส้มๆแดงๆดำๆสลับไปมาใช่ไหมโรแมนติกแล้วก็ Kiss me out on the moonlit floor ร้องต่ออีกว่า Kiss me out on the moonlit floor ก็คือจูบฉันตรงพื้นที่มันมีแสงจันทร์สาดส่องจะโรแมนติกไปไหนแล้วก็ดวนอันเดิม Kiss me under the Paris twilightคืออันใหม่ก็โรแมนติกแล้วนะไปฟังอันออริจินัลกันนี่อันออริจินัลเขาจะบอกว่า Kiss me beneath the milky twilight ก็คือจูบฉันภายใต้สนธยาที่มันแบบว่า milky ก็คือเหมือนเป็นช่วงแสงนวลๆหรือทุกอย่างมันดูเบลอๆสังเกตปะเวลายามเย็นมันจะดูแบบเบลอๆเล็กน้อยด้วยความโรแมนติกของสีท้องฟ้าอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ร้องต่อว่าLead me out on the moonlit floor อ่ะคราวนี้ไม่ได้คิสนะยังไม่คิสแค่แบบว่านำฉันไปสู่พื้นที่มีแสงจันทร์สาดส่องอะไรอย่างนี้เป็นประกายก็คืออาจจะนำไปทำอะไรไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่า lift your open hand ก็คือแบบเหมือนแบบยื่นมือมาอะขอฉันไปเต้นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็Strike up the band ก็คือแบบแล้วดนตรีก็เพลงแล้วเขาก็บอกว่า make the fireflies dance make the fireflies dance ก็คือแบบเหมือนแบบมีน้องหิ่งห้อยเต้นระบำระยิบระยับอุ้ยมันดูแบบโรแมนติกไหมเธอเพลงขึ้นมีแสงระยิบระยับจากน้อง fireflies น้องหิ่งห้อยแล้วก็บอกว่า silver moon sparkling เขาเปรียบค่ะ silver moon ก็คือพระจันทร์ที่แบบสีนวลๆมั้ยพระจันทร์สีนวลแสงจันทร์นวลผ่องน่ะก็ส่งประกายรีบเรียบ so kiss me แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยจุบฉันนะจ๊ะเวอร์ชันสองเวอร์ชันนี้ต่างกันเล็กน้อยแต่ก็โรแมนติกเหมือนกันเนาะฟังแล้วแบบยิ้มแก้มปี